โอเคครับสวัสดีพวกเราทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยอัปเดตวิธีการคิดไลเซนส์ของ VMware vSphere ในปี 2024 นะครับตอนนี้วันนี้เวลานี้ที่ผมทำคลิปอยู่คือวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2024 นะครับพวกเรานะครับก็ต้องบอกว่ากระทบทุกองค์กรนะกระทบทุกองค์กรนะครับตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะจะปลายเดือนนะครับจะหมดเดือนอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าผมเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์ในการเสนอไลเซนส์โดยเฉพาะ VMware vSphere นี่แหละนะครับโดยเฉพาะ VMware vSphere นี่แหละเพราะทุกๆองค์กรนะที่เป็น business เขามีการ renew หรือต่อ MA นั่นแหละจะเรียก renew หรือต่อ MA ก็แล้วแต่การทุกปีนะครับซึ่งมันกระทบกับลูกค้าพี่นะครับทุกที่เลยรวมทั้งจริงๆเสนอใหม่ก็กระทบเหมือนกันนะครับเลยมาคุยให้ฟังหน่อยว่าเขาคิดไลเซนส์กันยังไงนะครับคิดไลเซนส์กันยังไงแล้วก็จะถามพวกเราว่าโดนกันหรือยังเจอกันหรือยังครับ ถ้าใครเจอแล้วยังไงฝากคอมเมนต์ใต้คลิปให้พี่หน่อยนะครับให้พี่หน่อยจะได้โอเคแชร์กันนะครับครั้งก่อนเคยได้อัปเดตไปแล้วว่ามันมีผลกระทบเนื่องจากว่าถูก take over โดย Broadcom ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เป็น VMware โดย Broadcom นะใช่ไหมครับมันก็กระทบกันไปใหญ่นะครับผมว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะมันกระทบกับทุกองค์กรก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะพี่อยากจะขอเชิญชวนพวกเราที่เข้ามาดูคลิปในช่อง Tech Adopt ถ้าใครยังไม่ทำการ Subscription หรือกด Follow นะครับผมเองก็ต้องขอความเห็นใจพวกเรานะเข้ามาแล้วได้ความรู้ดีๆเอาไปใช้ฝากกดติดตามกด Subscriber ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้พี่จะได้จัดสรรเวลามาทำคลิปนะครับแล้วเอาความรู้ดีมาให้พวกเราโอเคไหมนะครับและถ้าพวกเราเห็นว่าสิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์และอยากจะร่วมอุดมการณ์ร่วมเป็นวิทยาทานด้วยกันนะครับผมทำวิทยาทานทุกๆหัวข้อก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะครับสามารถกดจอยนะครับพวกเราสามารถกดจอยตรงนี้ได้เลยเพื่อสมัครสมาชิกนะครับสมาชิกได้อะไรล่ะก็แน่นอนได้ร่วมอุดมการณ์ได้ความอิ่มเอมใจนะครับสวัสดีครับใครเจอวิกฤตอยู่ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องงานขอให้ราบรื่นนะครับไม่ใช่สายมูนะแต่พี่รักเชื่อว่าถ้าคุณเป็นผู้ให้และคุณเจอสถานการณ์อะไรก็ตามบุญหนุนนำมันมีแน่นอนนะบุญหนุนนำมีแน่นอนดังนั้นนะครับใครที่เข้ามา support Tech Adopt แบบ Join Member นะครับคุณเจออุปสรรคด้าน IT แบบไหนก็ตามขอให้คุณแคล้วคลาดมีโซลูชันมีหนทางในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือปัญหามันหายไปเองโดยปริยายโดยฉับพลันขอให้เป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่สายมูนะไม่ใช่สายมูนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเหล่าแฟนมาแท้ Tech Adopt สาวก Tech Adopt แล้วก็ VVIP นะก็มีพวกเราเข้ามาเยอะแยะมากมายครับตอนนี้ที่เข้ามาจอยนะครับจะ20คนแล้วมั้งนะครับก็ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็ขอบคุณพวกเราถ้าคนไหนที่เป็นเมมเบอร์แล้วนะมาถามพี่รักเองเนี่ยแน่นอนพี่รักอาจจะไม่ได้เข้าไปแก้ไขปัญหา troubleshooting ให้หรอกนะแต่พี่จะตอบคำถามที่ฝากไว้อย่างรวดเร็วกว่าคนอื่นแน่นอนเห็นไหมครับนะก็เป็น fast lane แล้วกันนะก็แน่นอนว่าสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็ต้องนะครับให้ความสำคัญกันหน่อยถูกไหมครับขอบคุณพวกเรานะที่เข้ามาจอยช่อง Tech Adopt ทีนี้เรามาลุยกันต่อนะล่าสุดนะครับผมเองเนี่ยได้คุยกับตัวแทนจำหน่าย VMware ในประเทศไทยซึ่งในปัจจุบันเทรนด์ของการขาย VMware ในประเทศไทยเขามีการรื้อโครงสร้างหมดพวกเราน่าจะทราบหรือโครงสร้างเดิมใครเป็นตัวแทนจำหน่ายมีดิสติบิวเตอร์ขายในเมืองไทย 2-3 รายนะครับตอนนี้เนี่ยเขาคาดว่าจะเหลือแค่รายเดียวนะเหลือแค่รายเดียวนะครับแต่ก่อนนะครับรูปแบบการขายไลเซนส์ VMware มันจะมีคำว่าไลเซนส์แบบ OEM รู้จัก OEM ไหมไลเซนส์ OEM ก็คือไลเซนส์ที่อย่างเช่นเราซื้อเซิร์ฟเวอร์แบรนด์
1 2 3 4แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะมีไลเซนส์บันเดิลมาด้วย VMware ไลเซนส์กับแบรนด์นะครับอย่างเช่นคุณซื้อ Dell บวกไลเซนส์ VMware สั่งจาก Dell นั่นเรียกว่า OEM คุณสั่งจาก Lenovo นั่นเรียกว่า OEM ของ Lenovo คุณสั่งจาก HPE นะครับคุณสั่งจาก Supermicro หรือคุณสั่งจากอะไรก็ตามที่สามารถบันเดิลไลเซนส์มาได้เขาเรียกว่า VMware ไลเซนส์แบบ OEM เวลาเปิดเคสเวลาได้ไลเซนส์เวลาจะเปิดเคสเปิดผ่านเวนเดอร์รายนั้นๆที่คุณซื้อฮาร์ดแวร์เข้ามาที่มันบันเดิลไลเซนส์มาคุณจะไปเปิดผ่านVMware โดยตรงไม่ได้นะครับ VMware โดยตรงไม่ได้เพราะมันคือ OEM และไลเซนส์อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าไลเซนส์แบบ Open ที่ผมนิยมขายมากที่สุดส่งมอบบริการให้พวกเรามากที่สุดก็เป็น Open License พอซื้อเสร็จปุ๊บนะครับชื่อบริษัทเรานะครับไลเซนส์ของเรามันจะอยู่บนพอร์ทัลของ VMware จะอยู่บนพอร์ทัลของ VMware สามารถเข้าไปเปิดเคสสามารถเข้าไปดาวน์โหลด ISO ไฟล์สามารถเข้าไป get license จากข้างบนได้เลยเพื่อเอามาใช้อย่างถูกต้องนั่นคือรูปแบบ Open License ของ VMware โอเคนะครับทีนี้ตอนนี้มันจะเหลือแค่แบบ Open และคนที่ใช้ OEM แล้วอยากต่อ MA ต่อไม่ได้แล้วนะครับผ่านเบนเดอร์ยี่ห้อต่างๆที่คุณซื้อต่อไม่ได้ตอนนี้คนที่เป็น OEM อยากจะซื้อใหม่ต้องทำไงฮะต้องก็มาซื้อแบบใหม่ไงซื้อแบบ Subscription ใหม่นะคนที่ซื้อแบบ Open License แบบเดิมก็ไม่แคล้วคลาดจากภัยอันตรายนี้คุณก็ต้องมาซื้อ License แบบใหม่เพราะเขาไม่มี SKU หรือ Part Number เดิมแล้วเขาเปลี่ยนใหม่หมดนะทีนี้เรามาลุยกันเลยนะ License ของ ESX iHost เนี่ยนะครับมันมีการเปลี่ยนพวกเราสามารถเข้าไปดูในนะครับลิงก์ของ VMware ได้เลยนะเนี่ย License Subscription per VMware คลิกจากนะครับพอคลิกลิงก์ที่เนี่ยฮะนี่นะจริงๆเซิร์ชคำว่า License and Subscription vSphere เดี๋ยวขอปรับตัวใหญ่ก่อนจะปรับตัวใหญ่ตัวเล็กกว่าเดิมอีกนะเนี่ยพวกเราเซิร์ชได้เลยครับ License and Subscription in vSphere นะครับตอนนี้นะผมจะอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆก่อนนะครับแบบง่ายๆก่อนนะแต่คุณเข้าไปอ่านจากนี้แหละ License for ESX Host นะครับโดยเขามี4เงื่อนไขหลักๆนะครับคือ1 per core license ขั้นต่ำ16 core license per CPU นะครับเขามี license per core license with minimum of 16 core license per CPU แบบเนี้ยที่เราจะคุยกันคือแบบนี้ per virtual machine license น่าจะเป็นพวก VDI virtual desktop หรือไม่ก็พวกตระกูลที่เป็น workstation อันนี้ยังไม่ชัดเจนนะอันนี้อยู่ในเว็บต่างประเทศเป็นอย่างนี้นะครับหรือ vSphere บวก subscription capacity base ไอ้พวกเนี้ยน่าจะเป็นพวก vSAN เห็นไหมครับ vSphere บวก subscription capacity base vSAN หรือพวก VxRail เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะมีไลเซนส์ว่า RAM เท่าไหร่ capacity disk เท่าไหร่เนี่ยแล้วก็ per CPU license ที่บอกว่าเดิมทีเนี่ยไลเซนส์ของเรานะครับมันจะคิด per socket หรือ per processor ใช่ไหมนะไอ้ไลเซนส์แบบนี้ในประเทศไทยตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่มันจะมี per CPU license ซึ่งมันจะ cover one CPU มันจะใช้ได้ในกรณีที่1 CPU ของคุณเนี่ยมีคอตั้งแต่32คอขึ้นไปอย่าลืมนะว่าเวลาเราซื้อVMware นะครับไปใช้กับเซิร์ฟเวอร์เราปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันสามารถเลือก CPU 2ตระกูลและยุคปัจจุบันเนี่ยทั้ง Intel และ AMD Intel คือ Intel Xeon AMD คือ AMD EPYC ใช่ไหมนะครับทั้ง2ค่ายโดยเฉพาะ AMD
พัฒนาเรื่อง1คอ1 CPU เนี่ยจำนวนคอเยอะนะครับปัจจุบันไม่98คอต่อ CPU ไปแล้วเหรอถูกไหมครับ Intel ก็ตามกันไปดังนั้นเนี่ย1 CPU มันมีคอเยอะแยะมากมายถ้าไปซื้อแบบ16 Ryzen Core Minimum ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะแพงมากๆอันนี้มันเป็น break even point มันจะเป็น point สำหรับในการ switch Ryzen ว่าถ้าคุณมี CPU socket 1 CPU นะคอเท่ากับ32คอขึ้นไปคุณต้องพิจารณาแล้วแหละว่าน่าจะซื้อเป็นแบบ per CPU Ryzen นะครับ per CPU Ryzen แต่ตอนนี้ในไทยเท่าที่ผมถามไปนะครับก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับยังมีหลายอย่างที่ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่มันก็มีอันบางอย่างที่ชัดเจนถึงจะเอามาคุยให้ฟังนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะมี4เงื่อนไขนี่แหละสำหรับ Ryzen for ESX host นะครับนะทีนี้นะครับ Ryzen ที่อยากจะชวนคิดนะนี่ครับ Ryzen per core Ryzen model นะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างเดี๋ยวจะมีตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปภาพมากกว่าที่เป็นเอกสารนี้นะเขาบอกว่านะครับ number of ESXi host นะครับ1 host number of CPU 1 CPU 1 host 1 CPU ถ้าสมมุติว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเป็น SME เราเป็นองค์กรขนาดไม่ใหญ่มากเซิร์ฟเวอร์เรานะ1 CPU 8 คอนะแต่เขาบอกขั้นต่ำของ Ryzen เขาบอกนะขั้นต่ำของ Ryzen บอกว่าไงฮะ per core Ryzen minimum คือ16 core Ryzen เรามี CPU 8 คอ per CPU เราจะซื้อ8ไม่ได้เราจะต้องไปเริ่มต้น minimum คือ16 คอ CPU ใครที่มี CPU ต่ำกว่า16 คอ CPU อันนี้จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับอันนี้จะเสียเปรียบเพราะ Ryzen ถูกบังคับให้ซื้อตั้งแต่ขั้นต่ำ16 คอ Ryzen เหมือน Ryzen ของ Windows Server เลย Windows Server ก็เป็นเริ่มต้น16 คอ Ryzen นะ Windows Server ถูกไหมอันนี้ก็สอดคล้องรับกันเลยนะถ้าคุณมี2 socket Ryzen ขั้นต่ำเขาบอกว่าขั้นต่ำคือ16 Ryzen Core เห็นไหม wording นะ per นี่ครับ16 Ryzen per CPU per นะ per CPU 16 Core Ryzen per CPU ดังนั้นถ้าคุณมีนะครับ2 เครื่อง2 CPU นะครับเอาใหม่นะถ้าคุณมี1เครื่องคุณมี2 CPU แต่ Core per CPU ของคุณคือ8ถ้า1 CPU คุณซื้อ16ถ้าคุณ2 CPU คุณก็ต้องซื้อ32 Core Ryzen หมายความว่าซื้อ16 Core Ryzen 2 Ryzen โอเคไหมครับซื้อแบบ16 Core Ryzen เนี่ยมันจะมีขายเป็น16 Core Ryzen ซื้อ2 Ryzen แต่ถ้าจำซื้อ Ryzen Core คือปัจจุบันมันขายเป็น Ryzen Core มันจะมีราคา per Ryzen Core ก็คือซื้อ16 Ryzen Core นะ16 Ryzen Core นะครับไม่ต้องมี2 3อะไรหรอกความหมายคือซื้อตามจำนวน Ryzen Core ถ้าคุณมี2 เซิร์ฟเวอร์ละ2 CPU แต่ CPU ของคุณก็8 คอนะครับดังนั้นคุณก็ต้องเอา16ซึ่งเป็นขั้นต่ำคูณ4เพราะว่ามันมี4 CPU ก็64เข้าใจไหมครับอันนี้คือในกรณีที่คุณมี1 CPU 8 คอต่ำกว่า16ถ้าเป็น12 คอก็ไม่ต่างกันในกรณีที่1กับ2ตรงนี้แต่ถ้าคุณมี2 โฮสต์แต่ละโฮสต์มี2 CPU คอเขา1 CPU คือ16วิธีซื้อก็อันนี้ก็ตรงตัวเลย16คูณ4 64นะครับอันเนี้ยอธิบายให้ฟังทีนี้ผมมีตัวอย่างให้ดูจะเข้าใจง่ายกว่า
นะยกตัวอย่างนะครับ1เครื่องนะอันนี้มี10คอไม่ใช่8คอนะตัวอย่างนะ10คอนะครับเขาบอกว่า per core Ryzen with minimum of 16 core Ryzen per CPU 16 core Ryzen ต่อ CPU ดังนั้นอันนี้มี10ต่ำกว่าใช่ไหมต้องเริ่มต้นที่16 Ryzen core เริ่มต้นที่16 Ryzen core 2 CPU คูณ10มันได้20ก็จริง physical core แต่วิธีคิด Ryzen 1 CPU ขั้นต่ำ16 Ryzen core เข้าใจไหมฮะ16 Ryzen core คูณ2เคสนี้คือคุณต้องซื้อ32 Ryzen core ไม่ใช่20 Ryzen core นะครับถ้าคุณมี4เซิร์ฟเวอร์นะครับคุณก็นะ4เซิร์ฟเวอร์นะคูณ2เพราะแต่ละเซิร์ฟเวอร์มันมี2 CPU ขั้นต่ำ16ก็128 Ryzen core ไม่ใช่80นะไม่ใช่80 Ryzen core 80มาจากไหนนี่ไงครับ4เครื่อง2 CPU แล้ว10 core ไม่ใช่80แต่เป็น128เพราะมันมี1 CPU ขั้นต่ำ16 minimal core Ryzen เห็นไหมครับตัวอย่างที่2สมมุติคุณมี20 core ต่อ socket ต่อ CPU 1เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมี2 CPU คิดยังไง2 CPU นะครับคูณ2ต่อ CPU คูณ20 core ต่อ CPU นะครับจริงๆอ่ะมันมีเท่าไหร่40 core นะเนี่ยวิธีซื้อก็คืออันนี้ฟังการอธิบายมาแบบที่1เลยซื้อไม่ใช่แบบที่1ซื้อแบบ16 core Ryzen ก่อนต่อแต่ละ CPU นะอันนี้20ใช่ไหมก็ซื้อ16 core Ryzen ก่อนอันนี้ก็ซื้อ16 core Ryzen ก่อนแล้วมันจะมีพาร์ทที่เป็น2 core Ryzen ซื้อเพิ่มแต่ละอันก็ซื้อเพิ่ม2 Ryzen ก็จะกลายเป็น40 Ryzen core ในกรณีที่มันเกิน16อันนี้มันคิดง่ายถ้าเกิน16 core ไปแล้วเนี่ยถึง up to 32 core คิดตาม core จริงๆเลยแต่ถ้าคุณมีต่ำกว่า16 core ต่ำกว่า16 core มีอะไรบ้าง12 core 10 core 8 core ถูกไหมครับปัจจุบันนั่นแหละอันนี้อาจจะเสียเปรียบหน่อยเพราะมันเริ่มต้นตั้งแต่16แต่ถ้าคุณเกิน16เป็นต้นไปซึ่งปกติเนี่ย16 คอมันจะเป็น20 คอใช่ไหมครับอยู่แล้ว20 คอแล้วก็น่าจะขึ้นไปเท่าไหร่24จำไม่ได้แล้วเหมือนกันไอ้คอนี่นะจำไม่ได้นะครับแต่มี32 คอกระโดดขึ้นไป32 คอ28 คอเป็นไปได้28 คอมีนะครับนะก็อันนี้คิดง่ายดังนั้นถ้าคุณมี4เซิร์ฟเวอร์ก็160ลิกคอเลเซนเลยนะครับเนี่ยวิธีการคุยดังนั้นเขาจะมีราคาคอเลเซนมาคูณให้คุณนะครับจากประสบการณ์ที่ผมได้คิดราคาให้ปรากฏว่ามันแพงขึ้นผมคิดว่ามันแพงขึ้นนะครับแต่ก็ต้องบอกพวกเราอย่างนี้ครับว่า vSphere Ryzen แบบใหม่นะครับมันจะเริ่มต้นที่นะครับ vSphere Standard Core Ryzen vSphere Standard Core Ryzen per year ซึ่ง Core Ryzen per year นั้นนะครับ Ryzen Core per year นั้นของ vSphere Standard จะประกอบด้วย vSphere Standard บวกกับ vCenter Standard จะได้ vCenter Standard ติดมาเลยแต่ total โดยรวมในการคิดราคาพอดีผมอาจจะไม่สามารถโชว์ราคาได้ใน presentation นี้นะครับนะแต่รู้สึกว่าราคาสูงกว่าการต่อประกันแบบเดิมอย่างมีนัยยะสำคัญมากๆนะครับคิดว่าน่าจะเกือบ2เท่าคิดว่านะครับ 1.5 เท่าหรือเกือบ2เท่าก็แล้วแต่นะครับผมว่าอยู่ราวนี้ซึ่งมันทำให้กระทบมากตอนนี้กระทบมากๆพอใครเห็นราคาแล้วก็บอกโอ้นะคนที่ใช้ VMware ตอนนี้อยู่แล้วและซื้อเป็นแบบ Open ต่อ MA ทุกปีนะครับถ้าคุณยังใช้เวอร์ชัน 6.7 หรือ 7 นะครับตอนนี้คุณซื้อปีที่แล้วใช่ไหมครับคุณจะมีสิทธิ์อัปเกรดเป็น 8 ผมแนะนำว่าให้คุณรีบใช้สิทธิ์อัปเกรดในตอนนี้เลยเก็บ Ryzen ไว้ดาวน์โหลด ISO เตรียมแผนในการ
อัปเกรดจากเวอร์ชัน 6.7 หรือ 7.x อะไรก็ตามขึ้นเป็น 8 ซะคุณจะได้ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุด Security ในเวอร์ชัน 8 ฟีเจอร์เวอร์ชัน 8 Vcenter เวอร์ชัน 8 คุณควรจะแพลนอัปเกรดซะครับนะครับและหลังจากนั้นถ้าคุณจะไม่ต่อนะคุณจะยังไม่ต่อ MA ดูลาดเราไปก่อนนะครับก็ 1. ปัญหาที่จะเกิดขึ้นแล้วคุณต้องเปิดเคสมีไหมจากประสบการณ์ของพี่รักเองเนี่ยนะครับลูกค้าเองที่ผมดูแลอยู่นะก็มีการเปิดเคสแต่เปิดเคสมาที่เรานี่แหละหรืออย่าเรียกว่าเปิดเคสแจ้งปัญหามาทางฝั่งผมก็มีหน้าที่ในการเราทำมาหลายปีอะหลับตาก็ยังทำได้เลย VMware นะครับดังนั้นเรา troubleshooting ปัญหาให้ลูกค้าเราได้ 100% อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาเรื่องนี้ต่อให้ไม่มี MA เราก็ยังมีทักษะไม่ต้องเปิดเคส VMware ก็ได้ในช่วงนี้นะแต่ในเชิง corporate จริงๆในเชิง business จริงๆเนี่ยการซื้อมันเป็นเผื่อการอัปเกรดหรือการเปิดเคสก็เป็นผลพลอยได้แต่การอัปเกรดเวอร์ชันได้ฟิกบั๊กได้ฮอตฟิกได้ security update ได้ patch update ต่างๆนั่นน่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่องค์กรต่างๆควรจะให้ความสำคัญแต่ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ถ้าจะไม่จัดสรรงบถ้าจัดสรรงบประมาณได้ในการต่อแบบใหม่ก็แนะนำว่าให้ลุยเลยแต่ถ้ายังไม่มีงบประมาณในการที่จะต่อหรืองบไม่ถึง คุณก็ใช้แบบเดิมไปได้เพราะแบบเดิมมันเป็น perpetual แบบใหม่มันคือ subscription นะครับแต่จริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบเดิมหรือแบบใหม่จากที่ผมคุยคือถ้าไม่ต่อสิทธิ์เรื่องของการเปิดเคสอัปเกรดเวอร์ชันใหม่จะหายไปแต่มันไม่ได้ disable feature มันยังคงใช้ต่อได้นะนั่นแหละนะครับก็เอามาฝากแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเพราะว่ามันสำคัญนะครับพวกเราคิดเห็นกันยังไงเจอผลกระทบไหมนะครับจริงๆใน ใน channel ช่อง Tech Adopt เองเนี่ยมีคนถามนะครับว่าอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เราควรจะไปvirtualization ยี่ห้ออื่นไหมครับเราจะต้องไปพ็อกม็อกไหมครับอาจารย์อะไรอย่างนี้นะข้อที่1ถ้าทรัพยากรความรู้ในการจัดการพ็อกม็อกของเราได้เราเจ๋งเรามีสกิลในการ migration แน่นอนมันมีแกปอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่สามารถทำแบบออโตเมติกจาก VMware ไปพ็อกม็อกได้แต่องค์กรเรามีวิธีจัดการให้มันทยอยไปได้แล้วเราเองเก่งในส่วนของการ handle POC mock ถูกไหมเรา handle เรามีสกิลในการ handling ในการ troubleshooting ในการที่จะจัดการมันได้อย่างดีซึ่งในเวอร์ชัน8มันก็โคตรเทพโคตรเจ๋งนะครับแน่นอนว่าคุณจะเซฟเงินองค์กรไปได้เยอะและยังได้ฟีเจอร์ Enterprise โอเคไหมและยังได้ฟีเจอร์ Enterprise นะครับ Solution Backup บน Solution บน POC mock ก็มีคุณจะไปแบรนด์อื่นๆย่อมไม่มีปัญหาคุณจะใช้ VMware ต่อก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณจะไปไม่มีใครขวางคุณได้แต่คำถามของพี่ลักษณ์คือในความเป็นจริงองค์กรเราเนี่ยรันโปรดักชันโดย virtualization ของ VMware มาอย่างยาวนานแน่นอนว่ากับการที่จะตัดสินใจไปค่ายอื่นนั้นก็ต้องเปรียบเทียบหลากหลายด้านเช่นเดียวกันมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่ากับ business ที่จะต้อง change เทคโนโลยีก็ได้ถ้ามันไม่จำเป็นนะครับมีความสามารถในการจ่ายโดยไม่กระทบกับโปรดักชันพิจารณาเรื่องการจัดสรรงบประมาณเพื่อต่อ MA หรือค่อยๆทยอยต่อยังจะดีกว่าแล้วแต่มุมมองแต่สำหรับที่รักมองว่าการที่เราจะ change production ไปสู่เทคโนโลยีอื่นเลยอาจจะต้องทำค่อยๆเปลี่ยนนะครับสมมติเราจะลงทุนแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีอื่นนะครับก็ค่อยๆ transition ค่อยๆ migration ค่อยๆอัปเดตไปจนกระทั่งเราเองมีทักษะรวมทั้งทำให้เกิดความเชื่อมั่นภายในองค์กรว่าพอเปลี่ยนเทคโนโลยีไปแล้วระบบไม่ค่อยระบบเอง reliability security availability ยังคงได้เช่นเดิมนะรวมทั้งการ backup ด้วยถ้าได้เช่นเดิมนะครับสัดส่วนของเดิมกับสัดส่วนของใหม่ยกตัวอย่างอย่างเช่นไป POC mock รวมทั้งซื้อ subscription เรื่อง repository update ที่เป็น commercial ของ POC mock อันนั้นก็ย่อมได้เป็นวิธีหนึ่งที่ไม่ต้อง cut off แต่ค่อยๆรันคู่ขนานเฟดออฟออกไปแล้วก็สุดท้ายก็ cut off เหลือเทคโนโลยีใหม่
ที่เราใช้แล้วไม่ค่อยรบกวนในแง่ของงบประมาณขององค์กรแต่ถ้ามีกำลังจ่ายใช้ VMware ต่อก็ไม่ได้เสียหายนะครับแต่ถ้าไม่ต่อก็ต้อง handling ระบบเดิมให้ได้ด้วยสกิลโดยการใช้ VMware นะครับพอทาง .com VMware by .com เขาจัดการอะไรลงตัวผมคิดว่ามันก็น่าจะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ก็เอามาคุยเพื่อเป็นแนวทางให้พวกเรานะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับก็ถ้าคิดว่านะเนื้อหาที่พี่รักเอามาคุยให้ฟังเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับโอเคเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ